ตั้งแต่ที่เราลงปลูกอ่ะเรา EP นั้นน่ะเราเก็บกินไปรอบที่4หรือ5ละอ๋อค่อยๆเด็ดใบมันมากินนะเด็ดใบล่างปลูกรอบเดียวกินได้5รอบแล้วอ่ะ EP นี้นะครับสนับสนุนโดยเสื้อฉี่ใส่ต้นไม้ครับผมให้ดูข้างหลังเป็นไรครับ เป็นส่วนประกอบสำคัญในฉี่นะครับ ป๋าครับป๋ายืนขึ้นหน่อยป๋ายืนหน่อยฉี่ใส่ต้นไม้ดีไหมป๋าเอ้ย เยี่ยมเลย ขอเล่าย้อนอดีตไปก่อนนะแต่ก่อนเนี่ยผมก็ปลูกต้นไม้ไม่เป็นแล้วพ่อผมก็ปลูกต้นไม้มาสักพักแล้วแหละแต่ว่าพ่อผมก็ไม่ชอบปลูกแล้วชอบรดน้ำพ่อผมเป็นคนจีนใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าตอนที่เขาไปเมืองจีนเนี่ยคนจีนเขาก็เอามีรถเข็นเนี่ยที่คอยไปรับอึและฉี่ตามบ้านเอามาลดใส่ต้นไม้เพราะฉะนั้นพ่อผมเขาก็เลยทำตามบ้างโดยการที่คือพ่อผมเขาไม่ทิ้งฉี่มานานมากแล้วผมจำไม่ได้ว่าพ่อผมเคยทิ้งฉี่เมื่อไหร่แล้วก็เอามารดน้ำต้นไม้เว้ยทั้งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เหม็นว่ะเพราะว่าเวลาผมเดินมาแล้วผมเหม็นจริงๆเว้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าดีต้นไม้มั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเวลาผ่านไปเว้ยด้วยเพราะโควิดนี่แหละแล้วเราก็เลยมีเวลาคลุกคลีอยู่กับต้นไม้เยอะจนทำให้ผมเข้าใจแล้วว่ามันทำงานยังไงอย่างแรกเลยนะครับก็คือว่าฉี่เนี่ยรดน้ำต้นไม้ตรงๆได้เว้ยแต่ว่าเราอ่ะควรเจือจางมันก่อนเพราะว่าไม่งั้นมันจะเหม็นเว้ยอ๋อไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเข้มข้นไปต้นไม้ตายเหรอด้วยถ้าต้นไม้ต้นเล็กแต่ถ้าเกิดต้นไม้ต้นใหญ่อย่างนี้แล้วอ่ะแบบใหญ่แล้วอ่ะคือแบบลุยฉี่ใส่ต้นไม้ผมรู้สึกว่าทำไมของเสียของคนต้องเรียกว่าของเสียวะมันอาจจะเป็นของที่ไม่เสียก็ได้นะเราแค่ไม่รู้เราจะเอามันไปทำอะไรเราเรียกมันว่าของเสียผมก็เลยแบบตัดภาพไปทีผมก็ฝึกทำถังปุ๋ยมาเรื่อยๆจนมาถึงถังปุ๋ยนี้เว้ยจนมาถึงถังปุ๋ยเวอร์ชันนี้แล้วผมก็เลยเอาฉี่เนี่ยลดใส่พวกต้นไม้ใบหญ้าแล้วปรากฏว่ามันไม่เหม็นเว้ยลดไปตรงๆเลยมันไม่เหม็นอ๋อหมายถึงว่าลดใส่ถังปุ๋ยนะใช่ยกตัวอย่างนะฮะอันนี้นะฮะฉี่นะครับเนี่ยใส่ไปเลยรดน้ำตามหน่อยไหมไม่ลดน้ำตามอย่างนี้เลยอันนี้ขวด 1.5 ลิตรนะครับอ๋อขวดหนึ่งพอดีขวดหนึ่งผมลองละขวดหนึ่งกำลังดีแล้วที่สำคัญก็คือว่าคุณทำอย่างเงี้ยทุกวันแล้ววันไหนที่คุณอยากได้ดินคุณก็แค่มาเปิดคุณก็จะได้แบบดินคุณภาพเยี่ยมข้างล่างแล้วไอ้สิ่งนี้มันช่วยให้ถังปุ๋ยย่อยไวขึ้นด้วยปะใช่อันนี้ผมไปเก็บเศษใบไม้อะที่คนเขากวาดกองไว้แล้วปรากฏว่าพวกนี้พอโดนฉี่ไปเฮ้ยย่อยไวนะฮะโชว์เฮ้ยแล้วมันรู้สึกดีมากเลยนะแบบเนี่ยเทฉี่ลงไปเศษใบไม้ผมแค่อยากจะบอกว่าผมรู้สึกว่ามันเจ๋งมากการที่มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยมีอุปกรณ์ผลิตปุ๋ยชั้นดีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วแล้วเราไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันใช้ได้ดีขนาดเนี้ยวันนี้สิ่งที่จะทำต่อนะก็คือว่าวันนี้จะจัดเตรียมสวนให้พร้อมสำหรับการหายไปพักผ่อนของพวกเราได้นะครับคือว่าสวนนี่มันต้องดูแลตัวเองได้อาจจะเหลือแค่รดน้ำนิดหน่อยจัดยังไงให้สวนนี้อยู่รอดได้เดือนหนึ่งโดยที่ไม่ดูแลอย่างแรกเลยนะครับสวนผมที่จะใช้ในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นสวนที่อยู่ข้างหน้าจะเป็นโซนข้างหน้าเพราะมันเป็นโซนฟูซันมันเป็นโซนที่ได้รับแดดแบบเกือบทั้งวันเลยมันเลยทำให้ปลูกอะไรก็ค่อนข้างที่จะงามนะครับตรงนี้กระถางที่มีอยู่นะครับมันก็ไม่เพียงพอเราก็เลยต้องทำกระถางเพิ่มกระถางที่ผมเลือกใช้ในครั้งนี้เนี่ยคือกระถางแก้มลิงเจ้าเก่าสาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าเราไม่ต้องรดน้ำมันทุกวันจึงทำให้มันดูแลง่ายจริงๆแล้วในส่วนของเราก็ไม่ได้มีแค่ถังนี้นะที่เป็นกระถางแก้มลิงผมได้ทำมาอีกหลายเวอร์ชั่นมากเลยทั้งที่เวิร์กแล้วก็ไม่เวิร์กแต่สุดท้ายนะครับคอนเซปต์เหมือนเดิมก็คือให้ต้นไม้เนี่ยมันลงไปกินน้ำด้วยตัวเองสำหรับใครที่ติดตามบอสเพนเบดมาสักพักก็จะรู้ว่ากระถางรุ่นล่าสุดของพวกเราเนี่ยมีอินดิเคเตอร์น้ำหมดด้วยคือเหมือนมอไซค์เหมือนรถยนต์เลยน้ำมันหมดปุ๊บมันบอกเลยนะครับนอกจากที่ทำกระถางเพิ่มนะครับผมก็ต้อง reuse กระถางเดิมด้วยที่แบบกระถางเนี่ยมันต้องอัปเกรดแล้วมันไม่มีอินดิเคเตอร์แล้วตอนนั้นก็ยังผสมดินไม่เป็นก็เลยตัดสินใจเก็บมันม่วงวันนี้แหละโอ้นี่ไงลูกใหญ่ลูกนึงโอ้โหวันนี้ได้กินมันเยอะเลยว่ะก็เลยเก็บขึ้นมาหมดเลยก็น่าตกใจที่มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่คือทุกลูกดูน่าทานมากแต่พอเอาไปนึ่งกินปุ๊บเนี่ยกลับแบบไม่อร่อยขนาดนั้นมันเหมือนมันยังโตไม่เต็มที่น่าจะเป็นเพราะว่าผมยังผสมดินไม่เก่งแล้วก็เก็บเกี่ยวไวไปนะครับแปลว่าต้นนี้มันน่าจะเด็กเกินไปไม่เป็นไร
บวกกับที่ตอนนี้มันม่วงก็ได้มีกระถางเวอร์ชั่นใหม่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็เป็นกระถางทรงกลมแล้วก็มีกรงข้างๆที่ดีไซน์แล้วก็ทำกันเองในทีมเพื่อให้ต้นมันเนี่ยมันโตแนวตั้งแทนที่จะโตแนวราบทำให้เราสามารถประหยัดพื้นที่ในการปลูกได้พื้นที่ตรงหญ้าเทียมเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยเราก็ชอบหญ้าเทียมกันเราก็ซื้อหญ้าเทียมมาปลูกกันเราก็รู้สึกว่าโอ้มันเรียบร้อยมันสบายตามันมินิมอลจังเลยแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยดินมันก็เริ่มยุบพอมันยุบแล้วดินซุดเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจว่ามันวางกระถางไม่ค่อยดีละเดี๋ยวเราเอาหญ้าเทียมแล้วเราก็เอาพลาสติกที่มันกั้นระหว่างทรายกับดินเนี่ยออกไปเลยดีกว่าแล้วเราก็จะเกลี่ยทรายให้มันเท่ากันจะได้วางกระถางให้มันง่ายๆไม่ล้มนะครับตอนแรกผมก็กังวลนะครับว่ามันจะแบบดูร้อนหรือเปล่าที่เป็นทรายอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอทำเสร็จก็มันก็ดูน่ารักเหมือนสนามเด็กเล่นดีนะเห็นหมาน้อยบอกว่าล่าสุดมีแมวชอบมาขี้ในทรายด้วยนะครับเพราะว่าธรรมชาติของแมวเนี่ยมันชอบขี้ในทรายแล้วก็ฝังก็โอเคนะเหมือนแมวเอาปุ๋ยฟรีมาให้เนี่ยแล้วก็แค่ตักไปวางในถังปุ๋ยก็พอมั้งหลังจากที่ทำกระถางนะครับเราก็ต้องผสมดินใช่ไหมการผสมดินครั้งนี้ของผมเนี่ยผมจะผสมโดยการที่เอาดินจากที่ทำเองเนี่ยจากถังปุ๋ยเนี่ยแต่ว่าไม่อยากจะเรียกว่าถังปุ๋ยนะครับผมขอเรียกสิ่งนี้ว่า bioreactor หรือว่าเตาปฏิกรณ์ชีวภาพผมคิดว่าคำนี้มันดูเท่กว่าถังหมักปุ๋ยเป็นไหนๆเลยแล้วมันก็อธิบายได้ค่อนข้างดีว่าสิ่งนี้มันทำงานยังไงด้วยชื่อของมันนะครับขอพูดอีกรอบเตาปฏิกรณ์ชีวภาพโอ้เท่ว่ะมันเตานิวเคลียร์เลยผมก็เอาไอ้ดินนี่แหละที่มันย่อยเสร็จแล้วเนี่ยปุ๋ยชั้นดีนะครับมาผสมกับแกลบดิบแต่นึกขึ้นได้ว่าบ้านผมเนี่ยไม่มีแกลบดิบนะครับเพราะว่าบ้านผมไม่ใช่นาครับถึงแม้จะอยู่บางนาก็แล้วแต่ก็เลยรู้สึกว่าทั้งนั้นมันต้องใช้อะไรที่มันอยู่แถวบ้านนะครับมองไปก็เจอกับเศษใบไม้โอ้โหสิ่งเนี้ยอันลิมิตเราก็เลยเอาเศษใบไม้เนี่ยมาใช้ก็เลยทำการนะครับทำเป็นเลเยอร์โดยการใช้ปุ๋ยชั้นดีที่เราทำเองเนี่ยชั้นหนึ่งแล้วก็โรยด้วยเศษใบไม้ชั้นหนึ่งสับกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับแล้วก็วางต้นอ่อนแล้วก็ปิดท้ายด้วยเศษใบไม้อีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะคงความชื้นไว้ในดินครับแล้วพอเวลาที่ไหนมีความชื้นมันก็จะมีชีวิตมากมายทำให้มีสารอาหารที่พืชสามารถกินได้มากมายเช่นกันการเอาเศษใบไม้ที่ใช้แทนแกลบดิบนะครับมาผสมกับดินที่ผมทำเองเนี่ยแล้วพอเวลาปลูกต้นไม้ลงไปมันจะทำให้เป็นสภาวะที่มีช่องว่างในอากาศเยอะมากในดินเนี่ยผมเดาว่าการทำแบบนี้นะครับจะช่วยให้พืชเนี่ยได้รับออกซิเจนผ่านทางรากได้เป็นอย่างดีก็เอาจริงถ้าผมเดาผิดต้นไม้มันก็แค่ไม่โตนะแต่ถ้าเกิดเดาถูกเนี่ยรอบเนี้ยมะเขือเทศงามแน่ๆมะเขือเทศเนี่ยไม่ใช่อย่างเดียวที่ผมลงเพิ่มในรอบนี้นะครับจริงๆแล้วก็จะมี radish มีเคลมีแครอทอีกหลายๆสายพันธุ์แล้วก็อีกหลายต้นที่ผมไม่ได้ทำป้ายบ่งชี้เอาไว้ว่ามันชื่ออะไรก็เลยไม่รู้เป็นต้นอะไรรู้แต่ว่ามันกินได้แน่ๆพอเราเอาดินออกมาจากเตาปฏิกรณ์ชีวภาพแล้วเนี่ยข้างบนมันก็จะเริ่มพร่องๆไปใช่ไหมเราก็เลยไป harvest ใบไม้มาเพิ่มครับที่มันฟรีเนี่ยเอามาใส่สุ่มๆให้มันเต็มไว้แล้วก็ราดด้วยน้ำหมัก2แบบที่ผมรู้จักตอนนี้นะครับจริงๆน้ำหมักชีวภาพมันมีเยอะมากเลยในสูตรของการเกษตรเนี่ยแต่ว่าณตอนนี้ผมยังเข้าใจแค่2อันนะก็คือน้ำหมักสังเคราะห์แสงหรือที่เขาเรียกว่าจุลินทรีย์ไข่กับ EM ก็คือน้ำหมักน้ำตาลกับจุลินทรีย์มากมายนี่แหละผมก็ใช้2สูตรนี่นะครับราดสุ่มเข้าไปทำเองราดเองแล้วก็คาดหวังเอาไว้ว่าวันที่เรากลับมาเนี่ยมันน่าจะมีปุ๋ยจำนวนมากให้เราได้เล่นนะก่อนไปเนี่ยผมก็ต้องสอนคนที่จะมาดูแลรดน้ำต้นไม้นะครับว่าเราจะรดน้ำยังไงซึ่งก็สอนได้ค่อนข้างง่ายแต่ว่าที่สำคัญมากกว่าการรดน้ำคือว่าน้ำเนี่ยเอามาจากไหนก็เลยต้องกำชับว่าน้ำที่รดน้ำนะครับไปตักจากบ่อปลาหลังบ้านครับเพราะว่าเป็นบ่อที่น้ำมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วแล้วมันก็ไม่มีคลอรีนเราเอามารดก็น่าจะดีไอ้เจ้ากระตักน้ำบาดาลแล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้ต่อเลยถึงแม้ว่าทางทีมเราทุกคนนะครับตอนนี้จะแยกย้ายกันไปเวเคชั่นไปพักผ่อนตามอัธยาศัยแต่ผมแค่อยากจะบอกว่าธรรมชาติเขาทำงานตลอดเวลาไม่มีแม้แต่วินาทีเดียวที่ธรรมชาติหยุดทำงานผมกับมองมันเป็นโอกาสที่เราจะได้ใช้ธรรมชาติที่ไม่เคยหยุดทำงานเนี่ยให้เขามาทำงานเพื่อสร้างอาหารให้เรากินฟรีตลอดไปครับแล้วไว้เจอกันกับบอสแพนเบด EP หน้าที่จะห่างจาก EP นี้1 เดือนครับ